สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูดีๆมาสำหรับคนรักสุขภาพทุกคนนะคะ ช่วยในการลดน้ำหนักแต่แซ่บมากๆกับเมนูนะคะผัดเครื่องในไก่ตะไคร้คีโตค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะช่วยเร่งการเผาผลาญจากตะไคร้และพริกค่ะเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะให้หั่นตะไคร้ก่อนนะคะให้ซอยบางๆเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะหั่นในส่วนของเครื่องในไก่ค่ะหั่นนะคะและนะคะตามด้วยการตำพริกกระเทียมนะคะเข้าด้วยกันโดยใส่ดอกเกลือไปนิดนึงนะคะตำพอละเอียดค่ะหลังจากนั้นค่ะไปตั้งกระทะกันเลยเราจะใช้น้ำมันมะกอกลงไปจ้าผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะผัดผัดจ้าหลังจากนั้นค่ะใส่นะคะในส่วนของเครื่องในไก่ลงไปนะคะผัดจนหอมนะคะสักครู่นะคะหลังจากนั้นค่ะใส่น้ำมันหอยจ้าตามด้วยซีอิ๊วขาวคีโตค่ะและสารแทนความหวานนิดหน่อยเองนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะผัดอีกสักครู่ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะมาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าเป็นไงคะเป็นเมนูน่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับผัดเครื่องในไก่คีโตสำหรับเมนูนะคะผัดเครื่องในสำหรับเมนูนะคะผัดเครื่องในไก่ตะไคร้คีโตค่ะลองไปทำกันดูนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ